รทำอะไรไม่รู้ครับแต่วันนี้สนุกกับห่วงยางรถครับแน่นจ้ามาแล้วตอนเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์แรงรถกระเลพี่เสียบมันอยู่